ประเทศจีนอันกว้างใหญ่นอกจากจะมีประชากรเป็นจำนวนมากแล้วแผ่นดินมังกรแห่งนี้ก็ยังมีปรากฏการณ์ธรรมชาติอันงดงามซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกให้มาเยี่ยมเยือนอีกด้วยซึ่งสถานที่ดังกล่าวจะมีที่ไหนบ้างเชิญหาคำตอบได้ในปรากฏการณ์ธรรมชาติสวยๆในประเทศจีนครับ1. ปรากฏการณ์น้ำตาฟ้าน้ำตาอาจจะหมายถึงความโศกเศร้าและหม่นหมองแต่สำหรับปรากฏการณ์น้ำตาฟ้าที่ประเทศจีนแล้วกลับเป็นไปในทางตรงข้ามเนื่องจากว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่สวยงามโดยน้ำทะเลที่สาดซัดเข้าหาชายฝั่งจะมีสีฟ้าสวยสบายตาสว่างเรืองรองขึ้นมาด้วยดังที่เกิดขึ้นที่ชายหาดซีซงนครเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้งปรากฏการณ์น้ำตาฟ้าเกิดจากแพลงก์ตอนเย่กวางเจาหรือสาหร่ายทะเลชนิดหนึ่งที่จะเรืองแสงสีฟ้าขึ้นมาเมื่อคลื่นซัดสาดเข้ากระทบกับชายหาดซึ่งก็เป็นที่แน่นอนครับว่าการจะรับชมความงามของปรากฏการณ์นี้ต้องชมในเวลากลางคืนเท่านั้น 2. ชมทะเลดาวที่ซินเจียงในยามราตรีที่ผู้คนและสิ่งมีชีวิตหลายชนิดหลับไหลหากมีบุคคลใดฝืนกฎแห่งธรรมชาตินี้และแงนหน้ามองขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วเขาก็จะได้พบกับความสวยงามแห่งหมู่ดาวที่พร่างพราวอยู่เต็มท้องฟ้าดังเช่นที่ปรากฏอยู่บนฟากฟ้าบริเวณด้านตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีนซึ่งอยู่ในเขตอำเภอปาชูอำเภอไม้ก้ายถีอำเภอปกครองตนเองถาซือคู่ก้านกลุ่มชาติพันธุ์ทาจิกภูมิภาคคาเซินและเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูโดยช่างภาพท่านหนึ่งได้หยิบกล้องขึ้นมาบันทึกภาพของทะเลดาวแห่งซินเจียงเอาไว้ได้ซึ่งก็สามารถมองเห็นทางช้างเผือกปรากฏเป็นฝ้าสีขาวอยู่ด้วย 3. เสาแสงแห่งหมู่บ้านเป่ยจีนอกจากท้องฟ้ายามค่ำคืนจะสวยงามด้วยดวงจันทร์และหมู่ดาราที่แต่งแต้มแล้วก็ยังมีปรากฏการณ์ที่น่าสนใจอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เรียกว่าเสาแสงซึ่งเกิดขึ้นที่หมู่บ้านเป่ยจีหรือที่ได้รับการเรียกขานว่าหมู่บ้านขั้วโลกเหนือที่ตั้งอยู่ที่เมืองโม่เหอมณฑลเฮยหลงเจียงปรากฏการณ์เสาแสงหรือไลท์พิลล่าเกิดจากแสงไฟที่ส่องไปกระทบกับผลึกน้ำแข็งในอากาศจนกระทั่งเกิดทิวทัศน์อันแปลกและสวยงามขึ้นมาซึ่งในขณะที่เกิดปรากฏการณ์นี้อุณหภูมิในหมู่บ้านเป่ยจีลดลงต่ำกว่า0 องศาเซลเซียสอย่างมาก 4. รุ้งกินน้ำแสนสวยที่ภูเขาอินไถการไปท่องเที่ยวน้ำตกนั้นนอกจากจะได้แหวกว่ายในน้ำอันเย็นฉ่ำและนอนฟังเสียงของสายน้ำที่ไหลหลากผ่านเกาะแก่งโขดหินทั้งหลายแล้วปรากฏการณ์ธรรมชาติอันสวยงามที่เกิดขึ้นที่ภูเขาอินไถซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองเจียวจั่วมณฑลเหอหนานก็คือรุ้งกินน้ำตัวใหญ่ที่สามารถมองเห็นได้อย่างใกล้ชิดหลังจากที่ฝนซึ่งโหมกระหน่ำซาลงและแสงแดดอันสดใสสาดส่องไปทั่วบริเวณของน้ำตกอีกครั้งนอกจากการชมรุ้งที่ภูเขาอินไถแล้วก็ยังมีสถานที่อื่นๆที่มักจะเกิดรุ้งกินน้ำให้เราได้ชื่นชมอีกเช่นที่มหาน้ำตกยักษ์หูโคแห่งแม่น้ำเหลืองหรือที่กำแพงเมืองจีนบริเวณด่านจินซานแต่อย่างไรก็ตามการชมรุ้งกินน้ำสวยๆเช่นนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของดินฟ้าอากาศด้วย 5. ซากุระสวยๆในจีนซากุระดอกไม้สีสันสดสวยนอกจากมันจะบานสะพรั่งอวดกลีบงามสีชมพูอ่อนอยู่ในประเทศญี่ปุ่นแล้วในประเทศจีนก็มีดอกซากุระสวยๆให้นักท่องเที่ยวได้ชมความงามเช่นกันดังเช่นที่เทือกเขาอู่เลี่ยงอำเภอปกครองตนเองหนานเจี้ยนกลุ่มชาติพันธุ์อีมณฑลยุนนานโดยดอกซากุระที่เทือกเขาแห่งนี้จะบานตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนจนกระทั่งถึงปลายเดือนธันวาคมซึ่งเป็นช่วงฤดูหนาวที่อากาศในบริเวณนี้กำลังเย็นสบายเหมาะสมต่อการออกดอกของต้นซากุระแตกต่างจากทางตอนเหนือของประเทศที่หนาวจัดจนเกินไป
นอกจากดอกซากุระสวยๆที่เทือกเขาอู่เลี่ยงแล้วที่กลางมหานครเซี่ยงไฮ้ก็ยังมีดอกซากุระสวยๆให้นักท่องเที่ยวและผู้คนทั่วไปได้ชื่นชมความงามอีกด้วยโดยที่สถานีรถไฟใต้ดินตงชางลู่มีต้นซากุระตั้งตระหง่านอวดความงามของกลีบดอกอยู่โดยรอบและด้วยเหตุนี้เองนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปยังมหานครเซี่ยงไฮ้จึงนิยมมาเช็คอินกันที่สถานีรถไฟใต้ดินแห่งนี้เพื่อถ่ายภาพร่วมกับดอกซากุระซึ่งในบางครั้งกลีบสีอ่อนก็โปรยตัวกันลงมาราวกับเกล็ดหิมะอันอ่อนโยน 6. ทะเลหมอกคลุมเขาทะเลหมอกปุยขาวที่ลอยเลื่อนเคลื่อนจากยอดเขาหนึ่งไปสู่อีกยอดเขาหนึ่งกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดการท่องเที่ยวให้ผู้คนที่มาเยี่ยมเยือนอุทยานแห่งชาติภูเขาเทียนเหมินซึ่งอยู่ในเมืองจางเจียเจี้ยมณฑลหูหนานโดยเฉพาะในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่อุณหภูมิในช่วงเช้าและเย็นแตกต่างกันมากก็จะเกิดปรากฏการณ์สายหมอกคลุมเขาที่สวยงามมากกว่าช่วงเวลาอื่นของปีและนอกจากที่อุทยานแห่งชาติภูเขาเทียนเหมินแล้วก็ยังมีทะเลหมอกสวยๆให้นักท่องเที่ยวได้ชมอีกแห่งซึ่งก็คือที่เทือกเขาอันสูงชันและสลับซับซ้อนในอำเภอเต้าเซี่ยนมณฑลหูหนานนอกจากเทือกเขานี้จะเป็นแหล่งชมความสวยงามของทะเลหมอกแล้วก็ยังเป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานลมอีกด้วย 7. ปรากฏการณ์อู้ซงน้ำแข็งและความหนาวเหน็บแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่โหดร้ายและน่าหวาดหวั่นก็ตามแต่ในอีกมุมหนึ่งของสภาพอากาศอันทารุณเช่นนี้ก็กลับกลายเป็นสิ่งที่สรรสร้างภาพอันสวยงามของธรรมชาติขึ้นมาดังเช่นที่เกิดขึ้นกับพื้นที่ป่าในเขตเทศบาลของนครฉงชิ่งและที่จุดชมวิวทะเลสาบหนานเทียนซึ่งอุณหภูมิในช่วงเดือนธันวาคมลดต่ำลงกว่าจุดเยือกแข็งอย่างมากจนกระทั่งน้ำแข็งเกาะเคลือบไปกับต้นไม้เพียงในช่วงเวลาข้ามคืนโดยปรากฏการณ์นี้มีชื่อเรียกว่าปรากฏการณ์อู้ซง 8. เส้นแสงดาวที่ยูนนานในยุคโบราณที่ปราศจากเทคโนโลยีอันทันสมัยเมื่อความมืดคลี่ตัวออกปกคลุมท้องฟ้าแล้วมนุษย์จึงเฝ้ามองผืนฟ้ายามราตรีและใช้จินตนาการสร้างสรรค์เรื่องราวต่างๆขึ้นมาจากหมู่ดาราแล้วเล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันแต่กระนั้นมนุษย์ในยุคสมัยนี้ก็ยังคงเฝ้ามองท้องฟ้าในเวลากลางคืนอยู่เช่นกันเพียงแต่ว่าเมื่อเรามีเทคโนโลยีอันทันสมัยแล้วช่างภาพคนหนึ่งจึงเดินทางไปที่จุดชมวิวเซี่ยวผู่ถัวของทะเลสาบไห่ซึ่งตั้งอยู่ที่แคว้นปกครองตนเองต้าหลีกลุ่มชาติพันธุ์ไปมณฑลยูนนานและช่างภาพผู้นี้ก็ทำการตั้งกล้องโดยเล็งขึ้นไปบนท้องฟ้าในเวลาค่ำคืนซึ่งหลังจากที่เขาใช้เทคนิคทางการถ่ายภาพที่เชี่ยวชาญแล้วเขาก็ได้ภาพของเส้นแสงดาวหรือ Star Trail ซึ่งแสงดาวจะลากตัวเป็นเส้นโค้งตามการหมุนรอบตัวเองของโลกดังนั้นแล้วด้วยเทคนิคการถ่ายภาพเช่นนี้ก็ทำให้เราได้ชมกับความงามของหมู่ดาวในอีกรูปแบบหนึ่งไปด้วย 9. ปรากฏการณ์แม่น้ำเหลืองเดือดในฤดูหนาวของประเทศจีนที่อุณหภูมิหนาวเหน็บแต่ก็มีเรื่องประหลาดที่ถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเกิดขึ้นซึ่งก็คือปรากฏการณ์แม่น้ำเหลืองเดือดท่ามกลางอากาศอันเย็นเฉียบหากแต่ว่าการเดือดในลักษณะเช่นนี้ไม่ใช่การเดือดของการที่ของเหลวมีอุณหภูมิสูงจนกระทั่งถึงจุดเดือดแต่เป็นปรากฏการณ์ที่ไอน้ำซึ่งระเหยขึ้นมาจากแม่น้ำเหลืองเกิดการควบแน่นจนกลายเป็นหยดน้ำขนาดเล็กเมื่อกระทบกับอากาศที่เย็นกว่าดังนั้นหมอกที่ปกคลุมอยู่เหนือผืนน้ำจึงคล้ายกับว่าแม่น้ำเหลืองกำลังเดือดอยู่นั่นเองโดยปรากฏการณ์นี้มักเกิดขึ้นระหว่างเวลา 7 นาฬิกาจนกระทั่งถึงเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีซึ่งอากาศเหนือผิวน้ำมีอุณหภูมิสูงขึ้นมาแล้ว 10. สวรรค์อยู่แค่เอื้อมที่เหมยลี่เมยลี่ภูเขาหิมะอันสูงตระหง่านแห่งอำเภอเต๋อซินแคว้นปกครองตนเองกลุ่มชาติพันธุ์ทิเบตตีชิ่งมณฑลยูนนานภูเขาแห่งนี้ปกคลุมด้วยหิมะขาวสะอาดตาอยู่เสมอเนื่องจากมีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลค่อนข้างมากซึ่งในบางครั้งก็มีทะเลหมอกลอยอ้อยอิงไปตามยอดเขาอีกด้วยส่วนในยามค่ำคืนที่ท้องฟ้าสดใสปราศจากพยับเมฆหรืออุปสรรคกีดขวางสายตาใดๆเราก็จะมองเห็นหมู่ดาราที่ประดับอยู่เต็มท้องฟ้าซึ่งบางดวงก็กระพริบแสงหยอกล้อกันไปมาอีกด้วยความสวยงามเช่นนี้บนภูเขาหิมะเหมยลี่ก็ทำให้มีผู้กล่าวว่า
การได้ยืนอยู่บนภูเขาแห่งนี้เปรียบเสมือนกับการได้ยืนมองสวงสวรรค์ซึ่งอยู่ห่างไปเพียงแค่เอื้อมมือเท่านั้นความสวยงามของธรรมชาติในประเทศจีนนั้นเปรียบเสมือนเป็นภาพสวยที่ศิลปินใหญ่สะบัดผู้กันวาดเอาไว้บนเครื่องกระเบื้องชั้นดีซึ่งความสวยงามก็ย่อมแตกต่างกันออกไปในแต่ละมุมมองของผู้ที่เสพงานศิลปะชิ้นนั้นๆครับ